Club Friday Show เจอหน้าเฮียครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกว่าทำไมเขานิ่งจังเลยครับ เขาดูเงียบขรึมดูมีมาตรของความเป็นผู้ใหญ่ครับผมก็เกรงๆครับว่าโอ๊ยเขาจะดุหรือเปล่าหน้าถ้าเราเป็นเด็กใหม่มากๆแล้วเรางึ้งงักหน้าเซต รู้ไหมคะว่าเฮียเขาทำนายไว้เลยว่าคนเนี้ยต้องดัง มารู้ทีหลังเพราะว่าพี่ออฟเล่าให้ฟังครับเฮียอาจจะไม่ได้เล่าด้วยตัวเองครับเพราะว่าถ้าเล่าด้วยตัวเองก็น่าจะเขินครับ ค่ะ เลยเล่าให้ฟังครับ ค่ะตอนนั้นกดดันขนาดไหนคะในวันที่เราคือเด็กใหม่มากๆกับคนที่เขามีชื่อเสียงอยู่แล้วแล้วเราต้องเล่นประกบด้วย อุ๊ยกดดันมากเลยครับเฮียเขาก็มีฐานแฟนคลับของเขาอยู่แล้วครับแล้วก็เหมือนพอผมเป็นเด็กใหม่ที่ไม่ได้มีฐานแฟนคลับอะไรเลยไปเจอฐานแฟนคลับของเฮียแล้วเนี่ยแฟนๆเขาจะโอเคกับเราไหมอย่างเงี้ยครับก็กังวลเหมือนกันครับ ซึ่งก็มีแฟนๆที่ไม่โอเคจริง มีเหมือนกันครับ ๆ ใช่ไหม บางส่ว ในตอนนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะแอนตี้แฟนอย่างเงี้ยหรอหรือว่าอะไร แอนตี้แฟน ใช่ไหม ครับ ก็คืออาจจะเกิดจากการที่เขารักเขาหวงเฮียตอนนั้นสิ่งที่โดนกับเราโดนอะไรบ้าง เขาคิดว่าเรามาแย่งเฮียไป อ่า จาก บางคนอาจจะคิดแบบนั้น เขาหรือเปล่า คือยังไงเขาเข้ามาใน อ๋อ โซเชียลของเราแล้วก็ด่าเลยอย่างเงี้ยหรอ มีครับใช่ครับช่วงนั้นก็โดนว่าพอสมควรครับแต่หลักๆที่เห็นบ่อยๆเลยจะเป็นอีโมจิหน้าที่เป็นอีโมจิอ้วกสีเขียวครับเขาจะแบบส่งมาเยอะมากๆเป็นแถบแล้วก็จะส่งคำด่าว่าทอเป็นภาษานู้นภาษานี้ครับ อ๋อเหรอเราเอาจริงเราตอบมา ไม่ตอบครับไม่เคยตอบเลยครับ แล้วรู้สึกไหม ก็รู้สึกครับจริงๆแล้วผมไม่ค่อยได้เข้าไปดูตรง direct message พอเห็นปุ๊บก็ผมก็ปิดเลยครับปิดออกไม่อ่านดีกว่าครับ หัวใจคนเราก็เปราะบางกันทุกคนเนอะตอนนั้นเราให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างคะ จริงๆผมมองว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดครับเราก็แค่ได้ร่วมงานกับเฮียเองเรายังไม่ได้ทำอะไรไม่ดีเลย บอกตัวเองครับว่าไม่จำเป็นต้องเก็บมาใส่ใจก็ได้ครับปล่อยไปละกันครับ ค่ะ ก็ถือว่ามีภูมิคุ้มกันที่ดี ใช่ กับวิธีคิดที่ดี เพราะบางคนรับไม่ได้คือ เซ ไปเลย นะ นะแต่นี่คือบอกว่าเอาง่ายๆคือไม่รู้ไม่เห็นไม่เป็นทุกข์ฉันไม่ดู ฉันไม่ได้ดู จบ ใช่ครับไม่ดูก็จบครับไม่เห็น แล้วเฮียว่าไงกับเรื่องนี้บ้าง พิวให้กำลังใจแหละครับผมอย่าไปคิดมากเลย ค่ะขั้นตอนก่อนที่จะออกมาสู่สายตาประชาชน พอเราเริ่มว่าเฮ้ยเราต้องเป็นคนที่รับบทบาทนี้ ตอนนั้นเองอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนฟีดแบ็กรอบๆข้างเขามองว่าทำไมคู่เราถึงเคมีคลิกกันขนาดเนี้ยแล้วตัวเราเองรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ว่าทุกคนทำไมถึงคิดว่าเคมีเข้ากันครับ ผมก็ไม่ได้พยายามหรือว่าอะไรเลยครับ แค่แบบเป็น แค่ยืนด้วยกันเฉยๆก็คลิกแล้วนี่เหรอดาฟังแล้วเขิน อยู่ๆก็แก้มร้อนอ่ะ จะเรียกว่าอะไรดีครับคลิกไหมผมก็ไม่รู้ครับ ผมแค่เป็นผมแบบนี้นะครับที่อยู่กับเฮียแบบนี้ ค่ะ แล้วเราก็คุยกันปกติครับแต่ว่า ค่ะ คนอื่นน่าจะเห็นอะไร ในตัวผมกับเฮียมั้งครับ พอเล่นปุ๊บอะสิ่งที่ต้องเจอในแง่เลยแน่ๆเลยใน ค่ะ ซีรีส์วายก็คือเลิฟซีนแล้วพอถึงเวลาต้องไปเล่นเลิฟซีนกันเนี่ยค่ะเราทำไงอะ ตอนแรกก็เขินครับเขินมากจริงๆ แค่มองตาก็เขินแล้วครับมองตาอย่างเงี้ยผมก็ไม่กล้ามองผมต้องหลบช่วงแรกๆผมต้องหลบตาเลย เห็นไหมแก้มร้อนแล้ว เพื่อนกำลังจิ้นหนักมากเลือดสุกจี แต่พอออกอากาศไปเสร็จปั๊บโอ้โหฟีดแบ็กเรื่องนี้ดีถล่มทลาย จนกระทั่งคนก็เริ่มเชียร์ละเพราะจิ้นกันหนักมากทีเดียว จริงๆ ดีใจมากๆครับที่พอซีรีส์ออนออกไปแล้ว เหมือนแฟนๆนิยายก็ชื่นชอบครับแล้วก็มีแฟนๆซีรีส์ก็มาติดตามมากขึ้นครับ ค่ะ มีคนอยากรู้จักเรามากขึ้นอันนี้ก็ดีใจครับ ข้างหลังอาจจะมีแบบไปเจออะไรบางอย่างบางทีต้องร้องไห้เลยถึงขนาดนั้นเลยศึกหนักใหญ่หลวงของพวกเราคืออะไร ซีรีส์ออนจบแล้วครับเป็นช่วงแฟนมิทติ้งคอนเสิร์ตของตัวเองครับคนเดียวเป็นครั้งแรก ซึ่งฮอลล์ก็ใหญ่มากๆมีแฟนๆมาดูเยอะมาก ค่ะ แล้วบวกกับตอนนั้นผมเรียนอยู่ด้วยครับ มีการบ้านมีงานมาค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ทำงานในวงการด้วย ซึ่งหลายอย่างมันก็ถาโถมเข้ามาครับ ผมก็เครียดแล้วก็กดดัน ค่ะ กดดันตัวเองมากๆที่สุดในชีวิตแล้วแหละครับ เรียนปีอะไร น่าจะช่วงปี 3 ครับ เป็นช่วงที่เข้มข้น ค่ะ แทบจะที่สุดใน 4 ปีแล้วแหละ ตอนอาจารย์นุ่นนิวเรียนคณะอะไรนะครับ มนุษยศาสตร์ภาษาจีนครับ อ๋อเอาโหมาภาษาจีน ใช่ นี่ร้องไห้ตอนนั้นคือไงคะร้องต่อหน้าคนอื่นในกองหรือร้องคนเดียวหรือร้องยังไง มีทั้ง 2 แบบเลยครับ พลั่งพลวงมาต่อหน้าคนอื่นด้วย เรื่องร้องต่อหน้าคนอื่น อันนี้จะมีแค่ไม่กี่คนที่เห็นครับ
ค่ะ อย่างตอนนั้นเป็นวันที่ออกกองถ่ายโฆษณาหนึ่งครับแล้วใกล้วันที่จะต้องจัดแฟนมิตคอนเสิร์ตแล้วมากๆอย่างนี้ครับแล้วผมเครียดมากๆเลยจนรู้สึกว่าตัวเองแผ่ energy ที่ไม่ดีออกมาให้คนในกองเยอะมากๆเลยถ่ายงานก็สีหน้าไม่ได้ดีเท่าที่ควรจะเป็นอย่างนี้ครับก็เลยรู้สึกว่าเราควรจะต้องทำอะไรสักอย่างนะก็เลยลองไปปล่อยโฮร้องไห้ในห้องน้ำในกองดูครับตอนนั้นคนที่รับรู้ก็มีเฮียครับมีพี่ฮอฟแล้วก็อาจจะพี่ๆทีมงานอีกไม่กี่คนครับที่สนิทครับว่าเห็นผมร้องไห้ เฮียงงไหม เฮียไม่งง เฮียรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเรากำลัง รู้ครับเฮียเข้าใจมากๆเลยครับว่าผมเครียดจริงๆครับเฮียเขาก็คอยให้กำลังใจตลอดเลยครับพี่ฮอฟด้วยครับคนในครอบครัวได้เห็นเวอร์ชันพังของน้องนูนิวไหมคะจากความเครียดผมจะไม่ค่อยได้แสดงความเครียดหรือว่ากดดันให้คุณพ่อคุณแม่เห็นเท่าไหร่ครับอย่างเวลาที่ผมทำงานเยอะๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ถามว่าเหนื่อยไหมผมก็จะบอกว่าไม่เหนื่อยจะบอกว่าไม่เหนื่อยตลอดเลยครับเพราะว่าไม่ค่อยอยากให้คุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงครับเคยมีโอกาสได้คุยกับตัวพี่ซีเขาเองเขาบอกว่าเขาเคยเจอแล้วก็รู้สึกหนักจนถึงขั้นเคยคิดว่าอยากจะออกจากวงการเลยสำหรับเราเคยไปถึงขั้นนั้นไหมท้อบ้างไม่อยากทำแล้วบ้างแต่ว่าไม่เคยแบบไม่อยากทำจนถึงขั้นขนาดเด็ดขาดว่าจะไม่ทำแล้วกลัวทำไม่ได้เหมือนกดตัวเองไว้ครับว่าตัวเองไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะไรใช่ไหมคะไม่ได้เก่งอะไรเลยแล้วแบบเราจะโฮงานเราจะโฮทุกๆอย่างอยู่ไหมอย่างนี้ครับค่ะแต่สุดท้ายก็โฮทุกอย่างได้นะฮะไม่ใช่แค่แฟนมีตที่ผ่านไปอย่างยอดเยี่ยมแต่ว่าในที่สุดจบด้วยเกียรตินิยมอันดับ1นะเก่งมากเลยเก่งมากเลยนี่ต้องขอชื่นเป็นการจบภายในระยะเวลา3 ปีครึ่งด้วยใช่ซีรีส์ดังมากด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะพี่เขาก็ได้รางวัลเยอะมากด้วยค่ะรางวัลอะไรบ้างคะนิวก็จริงๆมีค่อนข้างหลายรางวัลเพราะว่าแฟนๆเขาซัพพอร์ตดีมากๆเลยค่ะก็เท่าที่พอจำได้พี่ลิสต์ให้ดาราดาวรุ่งชายแห่งปีจากมายาทีวีอวอร์ดนะครับดาราหน้าใหม่ดีเด่นนะครับแล้วก็มีคู่จิ้นดีเด่นแล้วก็คู่จิ้นแห่งปีพี่อ่านไม่ได้จำได้หรอกนะคะอ่านนะขอบคุณนะพี่ชอนอ่ะพี่ชอนจะทำดูว่าฉันเป็นพิธีกรที่เก่งกาจจริงๆเขายกป้ายให้อ่านยกป้ายอ่านนะครับก็คืออยากจะบอกว่านี่คือไม่รู้ว่าจะพูดว่าแบบมันดังเป็นพลุแตกอ่ะค่ะใช่ก็ไม่รู้จะเอาซีรีส์ไหนแล้วนี่คือเรื่องเดียวอ่ะเรื่องเดียวดังแบบมีงานทุกไตรมาสมีงานแฟนมีตทุกไตรมาสเกิดด้อมมากมายทั้งด้อมไทยแล้วก็ด้อมอินเตอร์ด้วยค่ะนะคะงั้นถามถึงชื่อด้อมของเราหน่อยด้อมของผมกับเฮีย2 คนครับจะชื่อซนครับซนค่ะถ้าเป็นของผมคนเดียวชื่อนานุครับนานุส่วนของเฮียคนเดียวจะเป็นจริงๆเขาชื่อซันชายครับแต่ว่าผมเรียกว่าหม่ามีซันชายครับเป็นหม่ามีเข้าไปดีกว่าทำไมถึงนานุด้วยความที่แฟนๆมีค่อนข้างหลายโพลมากๆเลยครับเป็นมีทั้งหม่ามีเจเจอาหมวยมีอาม่ามีเยอะมากๆเลยครับอยากจะรวมพวกเขาทั้งหมดให้เป็นอยู่ในคำเดียวครับก็เลยเป็นนาครับแบบหลักๆ variety อย่างเงี้ยเหรอต่างๆนานาที่เป็นนุครับต่างๆนานาของนุนิวอย่างเงี้ยค่ะคนอื่นเขาเรียกนุนิวทำไมเฮียเรียกหนูอะคะก็ไม่รู้เฮียเหมือนกันเฮียก็เรียกหนูเองครับค่ะพี่อ้อยยิ้มปากจะฉีกถึงหูอยู่แล้วอะคือพี่ไม่รู้แบบว่าทำไมไม่รู้สึกว่าเขาแบบมีความเข้ากันอะไรบางอย่าง ไม่รู้นะคะจากวันแรกเลยที่เราไม่เคยคิดว่าอยากจะเข้ามาอยู่ในวงการนี้แต่พอเราเข้ามาสู่วงการนี้ได้ทั้งรางวัลได้ทั้งเสียงชื่นชมนะคะรู้สึกภูมิใจกับความเป็นนุนิวมากมายแค่ไหนภูมิใจมากๆเลยครับภูมิใจในวันนี้ก็ยังคงภูมิใจอยู่ทุกครั้งที่เราทำงานที่อาจจะโปรเจกต์ใหญ่ๆแล้วเราทำได้อย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างภูมิใจเพราะพื้นฐานผมเป็นคนที่ไม่เป็นเด็กไม่มั่นใจในตัวเองด้วยครับไม่มั่นใจตั้งแต่เด็กเลยครับพอหลังๆเริ่มเจอความกดดันเริ่มเจออะไรมากขึ้นอย่างเงี้ยครับบวกกับค่อนข้างมีคนคาดหวังในตัวผมเยอะพอสมควรด้วยครับจนรู้สึกว่าไม่รู้ว่าตอนนี้ตัวเองเป็น perfectionist หรือยังครับจริงๆไม่ค่อยชอบที่ตัวเองเป็นแบบนี้เท่าไหร่ครับเพราะว่าพยายามบอกตัวเองว่าทำพลาดบ้างก็ได้อย่าไป
คิดมากว่าเราจะต้องแบบเต็มร้อยทุกๆงานอย่างเงี้ยครับพลาดบ้างได้ครับ อืมเวลาที่คนเราเป็นแบบเป็นคนธรรมดาอยู่ดีๆ ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเวลาผ่านไปพวกซีรีส์ออกอากาศปุ๊บเนี่ยกลายเป็นแบบคนดังขึ้นมาแบบเป็นเขาเรียกว่า ดังแบบ follower หลายล้าน อะไรเงี้ย น่ะ เออ ทันทีอ่ะ เราจะมีวิธีรับมือกับแบบสิ่งที่มันเกิดขึ้นยังไงอะคะ สิ่งที่เฮียย้ำพี่บอกว่าอย่าคิดนะว่าเฮียไม่รัก แปลว่ามันต้องมีความงอนบางอย่างเกิดขึ้น แล้วเราต้องรู้สึกว่าเขาไม่รัก มีสเปคของตัวเองไหมคะว่านี่จะชอบคนแบบไหน จริงๆผมชอบคนอบอุ่นครับ อืม ชอบคนที่ดูแลเทคแคร์มากๆเลยครับ ที่ผ่านมาในชีวิตก่อนหน้านี้เคยอกหักไหมคะ